นี่คือรายการชวนเตี๋ยวครับรายการที่คนรักเส้นอย่างผมเนี่ยจะชวนเพื่อนๆมาลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวไทยกัน และ EP นี้ครับเย็นตาโฟกับบูมพาริสครับน่ารักอ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบายเจอกัน ว้าว แจ๋วเนาะเคยมานั่งกินร้านนี้ป่ะ ไม่เคย ไม่เคยเลยถูกไหม ไม่เคยเลยครับ เคยตอนชวนมาที่ตลาดภูเคยจินตนาการไหมว่ามันจะเป็นเย็นตาโฟอยู่ฝั่งมือคุณเอื้อมมือประมาณนี้คุณเอื้อมมือคุณเห็นไหม คือผมอะรู้อยู่แล้วว่ามันมีร้านอาหารริมทางรถไฟ แต่ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้นะเอาจริง ใช่ ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้ จริง ๆ เคยมาตลาดภูเนี่ย2-3 ครั้งนะฮะแต่ก็ไม่ได้มานั่งกินแบบนี้ ส่วนใหญ่เราจะร้านขนมเบื้องร้านกุยช่ายฟิลเนี้ยมันต้องฟิลนี้ แต่คุณต้องอันนี้เย็นตาโฟเอาสั่งก่อนเอาอะไร เล็กน้ำโฟนะจ๊ะ ผมเอาแบบใหญ่โฟแห้ง นี่ ใช้ได้ มันต้องเป็นถูกต้องไหมนี่มันต้องใหญ่ ถูก โฟ ต้อง แห้ง เขาต้องบอกว่าถ้ากินเย็นตาโฟ ต้อง เส้นใหญ่ ใช่ ใช่ผมเก็บไว้ก่อนผมจะกินน้ำก่อน1 ชาม แห้งชามน้ำชา แค่ ม ชามน้ำชาม อากงผมเลยนะ อากง ยุคนั้นเขาจะต้องบะหมี่แห้ง และเส้นใหญ่น้ อันนี้คือคอมโบคลาสสิก ำสแตนดาร์ด บะหมี่แห้งใหญ่น้ำ และเส้นใหญ่ของเขาต้องไม่ใส่ถั่วงอกด้วย แต่บะหมี่ใส่ได้งงไหม เฮ้ยแล้วแต่คนนะเพราะบางคนก็ไม่กินอย่างเราเราเป็นคนบะหมี่ถ้าบะหมี่แห้งเราจะไม่ใส่ถั่วงอก ใช่ผมก็ไม่ใส่ มาแล้ว นี่ มีเล็กโฟ ว้าว ใหญ่โฟแห้ง ขอบคุณครับ คุณน่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะปลาหมึกกรอบเขาดูดีมากเลยอ่ะ ดูดีมาก ดูดี ชิ้นแบบ มาก โอ้โหนี่ไงใหญ่ขนาดนี้ดูดิ เห็นไหมสุดยอด กินแล้วคิดถึงตอนเด็กเลยอ่ะแบบ มันต้องรสเนี้ย ดีป่ะ ดีมากเลยอ่ะ ใช่ป่ะ ดีมากเลย เส้นใหญ่เขาคือ perfect cook อ่ะ ใช่ไหม ผมใช้คำนี้เลย จริง รสมันกลมๆเนาะ มันแบบไล่ๆเนาะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะเต้าหู้ เต้าหู้สุดยอด แล้วมันก็มีหมูด้วย แล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งด้วยอ่ะ คือปกติเย็นตาโฟเขาจะไม่ได้มีหมูแบบเนี้ยร้านนี้ที่นี่มีซึ่งก็เหมาะกับตลาดภูนะ เนาะแถวนี้วัตถุดิบดีๆมันเยอะไงเขาหาง่าย เดินไปกี่ซอยเขาเจอ ผมทึ่งคนทำเย็นตาโฟอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าแบบวัตถุดิบแต่ละอย่างอ่ะ มันมาจากคนละที่หมดเลยปลาหมึกกรอบ หมึกกรอบ เลือดเป็ด เต้าหู้มันก็ถั่วเหลือง ใช่ มันดูไม่เกี่ยวกันอ่ะทำไมอร่อยวะ เห็นบูมกินน้องเบิ้ลละขอใหญ่แห้งบ้างนะครับใส่พริกมือหนักหน่อยก็ได้ครับกูเดี๋ยวจิ้งเนเจอร์ผักบุ้งเขาป่ะนี่เห็นไหมเห็นเขาลูกป่ะดู โอ้จริงเหรอ เขาลูกแบบ อุ้ นี้ ย คุณเคยเจอแบบนี้เปล่านี่คุณดูก่อนนี่ไอ้การลูกแบบนี้มันได้เวลาเราเห็นแล้วอยากกินเลยทันทีมันดูสดใหม่ใช่เลยเย็นตาโฟต้องเส้นใหญ่ เอาจริง ๆ ผมไม่กินเย็นตาโฟนะ ทำไมคุณเป็นคนไม่ชอบใส่เย็นตาโฟเหรอ อาจจะเป็นเพราะว่า ไปเจอร้านที่ใส่เต้าหู้ยี้แรงๆมั้ง ตอนเด็กจะเจอร้านแบบนั้นเยอะนะ ใช่ แล้วสีมันจะชมพูเวอร์ๆอ่ะ อันนี้มันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดไว้เลยอ่ะ ดีอ่ะ ไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะ จากนี้ไปจะเป็นช้อยอย่างเย็นตาโฟแล้วอีกอันหนึ่งตั้งแต่เด็กมันต้องมีแบบนี้ป่ะ มันต้องมีน้ำชาที่รีฟิลและเป็นชาจีน ถ้าจะให้ OG กว่านี้ต้องเป็นสแตนเลสอ่ะ แล้วก็กาชา แบบเนี้ย แบบนั้น แบบเนี้ย แต่เล็กกว่านั้นห ต้อง น่อย เล็ก ต้องแบบ ใช่ นี้ แต่ก๋วยเตี๋ยวพอมันนั่งกินนี่มันได้พลังอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเหมือนกับว่าต้องกินที่ร้านอ่ะ มันอร่อยตอน อ๋อ ช่วง ใช่ถูกต้อง 2 นาทีแรกมันอร่อย มากมันเหมือนราเมง ไม่รู้บ้านบูมสอนหรือเปล่าแต่บ้านเราคือ เราอะรอก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยเตี๋ยวรอเราไม่ได้ ถูก ใช่ไหม ถูก อันนี้เป็นคำตอบของบ้าน ก๋วยเตี๋ยวรอเราไม่ได้ แต่เรารอก๋วยเตี๋ยวได้ เรารอก๋วยเตี๋ยวได้ แต่ก๋วยเตี๋ยวรอเราไม่ได้ จริง ชีวิตเรา2 คนเป็นไงบ้างเข้าสู่ลูปของการเบบี้ลูก มีลูกแล้วมันก็ไม่เคยมีคำว่าไม่ยุ่งนะ อายุเท่าไหร่กัน ลูก2 ขวบแล้วเพิ่ง2 ขวบ นี่เพิ่ง7 เดือน ถ้าพูดถึงวงการแบบ
เลี้ยงลูกแม่และเด็กพ่อและเด็กอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคอมมูนิตี้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่อนข้างเยอะ ใช่ เพราะว่าแบบมันจะเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ใช่ ถ้าคนแต่งงานแล้วมีลูกอะเวลาเราเห็นคนหนึ่งมีลูกตามเราอะ ครับ เวลาตามมันจะไม่แบบว่ายินดีด้วยนะ มันจะแบบ I feel you bro มันจะเป็นฟีลแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่แบบเฮ้ยมันจะแบบ ใช่มันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ใช่ครับว่าเราก็ดีใจกับเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราจะรู้ว่า เดี๋ยวมึงต้องมาหากูแน่นอน ใช่ ด้วย ใช่ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เมื่อก่อนเจอเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะที่ทำงานด้านเนี้ย ครับ ทุกครั้งที่เจอแบบกำลังจะไปฝากลูกแบบโทรมานะ เออ ตบไหล่เลยบอก ใช่ โทรมานะ ใช่ ห้าม ใช่ เกรงใจ ใช่ ขอได้พูดอะไรสักครึ่งชั่วโมงผมบอกทุกคนเลยบอกเพื่อนผมว่าคุณโทรหาผมนะ ผมขอครึ่งชั่วโมงอยากเล่าให้ฟัง อืม ไม่อยากให้คุณไปหลงทาง จริง วงการเลี้ยงเด็กต้องเป็นอย่างนี้ ถ้ามี mindset นี้พี่ถูกต้องแล้ว แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้ยุ่งไหมเราทำอะไรอยู่บ้าง ช่วงนี้ผมก็เรื่อยๆพี่เพิ่งออก product มาเป็น product ตัวแรกของชีวิตเลยคือผมไปเก็บกาแฟมาบนดอย กาแฟตั้งแต่ต้นจนจบเป็นยังไงอะไรเงี้ยชอบกินกาแฟไงทำไปทำมาก็เลยคิดว่าทำขายเลยแล้วกัน ก็ดีนะ ก็ดีนะ คือไม่ได้คิดถึงตัวเองด้วยนะ นึกถึงคนดูว่า ตอนเขาดูคลิปนี้จบอ่ะเขาน่าจะอยากกินก็เล ดู ย ปุ๊บกินได้ ใช่ เอ้าคุณแต่กี้เราควรจะทำอะไรด้วยกันนะ ใช่ไหม ผมจีบคุณนั้นเราควรจะทำอะไรด้วยกัน เฮ้ยนี่คุณเป็นคนมีความรู้เรื่องถิ่นฐานย่านนะ ผมมาชอบแถวนี้มากผมรู้สึกว่ามันชิลมันน่าเดินเล่น แถวนี้จุดเด่นคืออะไรอะ จุดเด่นของมันก็คือมันเป็นโอทาวแหละ มันคือเมืองเก่า มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นจุดที่เจริญจุดหนึ่งในสมัยก่อนเพียงแต่ว่าตอนนี้ความเจริญมันก็ไปกระจายไปที่อื่นแล้ว แต่ว่ามันก็จะยังมีร้าน OG แบบเนี้ยมันถูกเล่าผ่านปากต่อปากมา แล้วมันก็ลงมาถูกเจเนเรชันเราอ่ะ บ้านผมเลย แต่ผม นะ มาโตแบบนี้เลยนะ เป็น3ชั้นแบบบ้านเนี่ยบ้านเราเมื่อก่อนอยู่3ชั้น ประ อ มาณ ยู่กัน นี้ สมัยก่อนตอนเกิด11 คน 11 คน 11 คนตอนเกิด ว้าว แล้วก็หนึ่งก็ย้ายออกไปเหลือแค่บ้านเป็นพ่อแม่ลูก3 คน5 คน แล้วก็โตมากับเนี้ยจนกระทั่งเชื่อไหมจนกระทั่งจบ A แบบอยู่บ้านเอง จริงเหรอ จริง เพราะว่ามันอยู่แล้วมันสบายอ่ะอยากกลับมาอยู่แบบนี้ จริงเหรอ จริง ว้าวญาติผมอะอยู่ในบ้านแบบนี้หมดเลย แล้วผมก็คุ้นเคยกับอะไรแบบนี้มาก ตอนที่ป้าม้าผมเขาไปซื้อบ้านใหม่ที่ผมอยู่ตั้งแต่เด็กอะเขาก็ไปซื้อตึกแถวนี่แหละ แต่ไปซื้อแบบอยู่นู่นเลยดอนเมืองอะไกลๆหน่อย แต่ก็เป็น3ห้องติดกันทำธุรกิจค้าขายด้วยอะไรเงี้ยใช่ รู้ป่ะทำไมผู้ใหญ่เขาถึงชอบย้ายกลับมา ทำไมอะ มันเหงา มันโคซี่ใช่ไหม คุณอยู่อย่างเงี้ย อันเนี้ย คุณรู้เปล่าตี 5รถไฟวิ่งละ อืม 6 โมงเช้าคนมาขายน้ำเต้าหู้ละ มันเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่อยากจะได้แบบ เราอยากมีชุมชนพี่ เราอยากอยู่ในคอมมูนิตี้เราไปอยู่หมู่บ้านใหญ่ๆนานๆบางทีเราก็โหยหาสิ่งนี้แหละรถไปมา มาทางนี้ ตอนนี้แสดงว่า1 อิ่มตลาดภูก็คือรถไฟไปแล้วรถไฟมา1 อันได้แปลว่าเราได้1 คุยละ ใช่นี่ใช่ขบวนเดิมปะ ไม่ได้ใจเลยอ่ะคราวหน้าจะไปนี่ละไอ้ตลาดร่มหุบ ตลาดร่มหุบไม่เคยไปเลย บ้า จริง ไม่เคยไปเลย ไอ้ที่เขานี่ไงแบบนี้เราดึง นั่นแหละไม่เคยไปเลย เฮ้ยคุณโตมายังไงไม่เคยไปตลาดร่มหุบ นั่นดีนะทำไมไม่เคยไปไม่รู้เคยเห็นแต่ในวิดีโอคนอื่น คราวหน้ากินข้าวกับบูมโค้ด ที่ ไปตลาดร่มหุบนาน โอเค ก็ดีนะ